จะเล่พี่น้องเคยพูดเสมอว่าเหลือบ้านเราต้องสู้ทุกลำเหลือบ้านเราต้องสู้ทุกลำพยายามสาวลึกพยายามสาวลึกบอกได้เลยว่าจะสอนอะไรไม่เหนียวดีไม่จริงจังจริงเดี๋ยวเจอลำนังพุ่งแตกแน่เลยไล่บุยขึ้นมาลำนังกอดได้จะแสงได้หรือไม่ได้ยังไม่ผ่อนเลยดูต่อไปเอากอดได้ยังแสงไม่ได้เลยสิงลำนังจะกอดได้ยังแสงได้ว่าอะไรสอนอะไรร่องน้ำได้สไลด์มาก่อนเลยสไลด์นำได้ตลอดหรือไม่นำได้นำไปว่าแล้วสิงนั้นนำไปต่อไม่ได้ไล่บีจริงนะเรื่องนั้นมันไล่บีนำได้ดังเรื่องไงได้จะถึงไหมถ้ามีได้มีไปว่าแล้วสไลด์ไรหน้าตาไปแซงมาแล้วจ้าได้สายตาได้แค่นี้รอดตาผ่านมาแล้วได้สายตาได้แค่นี้รู้ว่าไม่เจอใครจะมาว่าสิงลำนังสปอนเซอร์ลูกขายตัวที่มีความหมายไม่ยอมย่อไปถอยไม่เด็ดไม่สอนจะไหวน้อยไปร้อยมันจากบางคนว่ากดเอาเลยเลือดจะผายไหลแสงดีว่าเขาจะไหวสอนจะไหวเลือดจะผายไหลแสงดีว่าแต่จะดีตลอดต่อไปเลยเนี่ยสิงลำนังเลิกแต่ก่อนขอแล้วขอได้แต่จะใช้ได้เลยโอกาสจะน้อยแล้วไปพบสิงลำนังทับจ้าเล่นก็ต่อไปแล้วพี่น้องแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะรับเรือพายไม่ได้ใจไม่เช็ดไร้ทุกอกหักเรือรับหนองแถมรับใครไม่ยาวเข้าเรือโผล่จึงขอลงรับเรือไม่เผื่อใครแล้วสองอะไรหายแล้วชิงเจ้าเนี่ยเป็นฝ่ายหนีเข้าเส้นชัยรับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงแดงครับให้กับเรือสอนวราชนะครับท่านเที่ยวนี้ครับกรรมการ คู่นี้ดูสองละลายก่อนจะไปดูสองบ้านดูสองละลายกับสิงห์ลำนังบอกว่าคู่นี้ขอต่อขอร้องขอเสมอก็ยังดีดูสิงห์ลำนังจะเบียร์ตามสามได้หรือไม่สองละลายจะได้จับฉลากหายตามสามหรือไม่ต่อหน้าพระครูพิพัฒน์ปริยัติคุณพระครูพิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดกรมโดว่าเรือดีพบมีสอนเอ๋สอนละลายสอนที่มีอาวุธดีแล้วก็อาวุธของพระสอนละลายก็ชื่อสอนพระบ้านพระละลายที่ถืออาวุธลูกสอนของพระละลายที่ใช้ยิงยักษ์อาบูมานสอนตัวนั้นก็คือสอนพระบ้านลูกสอนนั้นมีชื่อในลำนักเกียรติว่าสอนพระบ้านตัวเองลูกสอนตัวนี้ตัวเองก็คือสอนละลายโดนพระละลายจะแพ้สอนยิงใส่ชิงลำนังเที่ยวนี้ได้ไม่ได้ไม่รู้มองตาเปล่าคนนี้เรื่องน้ำแดงเรื่องน้ำสไลด์โค้งมาแต่ว่าเรื่องการเงินแสงแล้วก็ในน้ำของสอนอะไรสอนอะไรพายชมใจแสงในกระแสในแสงไปคือนั้นก็ไม่ท้อไม่ใช่ไรบีจีขึ้นมาทันไม่ดูสู้กันต่างคนต่างไปต่างคนต่างเปิดจ้าเอาแล้วต่างคนต่างเปิดไหนสายตาได้ขนาดนี้น้องไม่ร้ายบริสุทธิ์เหลือดีจากวัดบางคนไหนนะว่าสอนเลยสอนได้ร้ายเมื่อจะผ่านไรแสงในที่แบบสบายแต่สิงลำนังอยู่น้อยก็มาจากบ้านลำนังบินนะก็ไม่เคยกลัวจัดและไม่เคยกลัวสีผายจะตายแบบนี้เอาเลยสอนได้ร้ายผายแบบสบายนะเอาเลยสบายไม่สบายในขณะนี้เรื่องสุดท้ายคำตอบสุดท้ายสิงห์ลำนังรู้ตัวว่าเป็นรองพ่อเดินมาลายสนามบางปลาหรือไม่ก็ยอมให้โสดารายวิ่งเข้าเส้นชัยรถเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงน้ำเงินครับให้กับเรือสอนราชนะครับท่านเที่ยวนี้ทำช่วงที่ผมบรรยายอาจจะ